ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้6 โมงกว่าจะทุ่มแล้วผมกำลังขับรถลงมาจากดอยอินทนนท์จะได้ตลอดข้างทางช่วงค่ำๆแบบนี้นะฮะจะได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กข้างทางตลอดมันคือเสียงของหอยบางอย่างเป็นหอยก้นแหลมๆนั่นนะฮะแต่ค่ำๆแบบนี้คงจะหาตัวมันยากเดี๋ยวถ้าไปถึงจุดที่พอจะจอดรถได้แล้วมีเสียงหอยแล้วเดี๋ยวผมจะจอดรถลงไปดูกันนะ ก็ผมก็ได้ยินเพื่อนพูดเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆของหอยชนิดนี้เหมือนกันเป็นหอยที่ส่งเสียงตอนกลางคืนนะลงเบาๆนะนะแถวนี้ค่อยๆครับค่อยๆครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ระหว่างทางลงดอยสุเทพลงดอยอินทนนท์นะฮะเดี๋ยวเรามาแวะฟังเสียงจะเป็นเสียงหอยที่ร้องข้างทางครับร้องดังปิ๊กกิ๊กเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้นะตอนนี้บรรยากาศก็มืดครับข้างทางก็จะมีรถผ่านมาเรื่อยๆนะครับของท่องเที่ยวเคยตั้งเต็นท์กันอยู่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนอะไรกันด้วยนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้ครับกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่นี่นะเดี๋ยวเราพาเพื่อนมาชมเป็นจะไปดูตัวหอยอะไรสักอย่างที่มันมีเสียงด้วยนะตัวนี้เงียบไปละเสียงเงียบครับเงียบสงัดตรงโน้นครับพี่ตรงโน้นครับได้ยินเสียงตรงโน้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันต้องค่อยๆเดินไปนะเงียบๆไปไม่เห็นตัวเลยครับแต่ก็มีรถมากันเรื่อยๆนะ เสียงหอยชนิดนี้จะเหมือนกับคนเอาไม้อะไรมาเคาะอะไรสักอย่างนะครับได้ยินเสียงอยู่ตรงนู้นได้ยินเสียงไหมแต่ตัวเองไม่เห็นนะได้ยินเสียงมาได้ไกลเลยเสียงประสานกันมากเลยนะเสียงเงียบกันมีรถผ่านมาเสียงเงียบนะมีนะเพื่อนๆเห็นกันไหมเข้าไปใกล้ๆเสียงเงียบเราไปดูตัวนี้กันเดี๋ยว
ไม่เห็นตัวนะครับมันจะซ่อนอยู่ใต้ใบไม้หรือเปล่าเสียงอยู่ใกล้มากแต่ผมไม่เห็นตัวนะตอนนี้ทั้งป่าแถวนี้แล้วเสียงหอยเนี่ยร้องประสานเสียงเลยผมไม่เห็นตัวครับไปเดี๋ยวเลยไปกันละ